เขียวหวานไก่นี่ครับผัดกรอบไอยงมาก่อนแต่ว่าถ้ามันมาตอนไหนเพราะว่าเจ้าหล่นครับขึ้นหมดแล้วน้ำ ลองกินกาแฟ ไม่มีกิจกรรมครับผม บอกว่าคุณยังไม่ได้ทาแป้งอีกเหรอหน้าเหี่ยวมีก็ไม่มีประโยชน์ก็ทิ้งมันไป
เราต้องพี่เห็นเขายืนฝั่งนี้เลยเขาออกรายการบ่อยโอ้โหดังถุงเดียวนะมีปลาดุกกับเที่ยว40 บาทเอ็มโอ หัวไม่เอานะ 75เป๊ะๆเจ้าดีมากนี่เจ็ดมากนี่เท่าไหร่แยกตัวเนี่ยใส่ถุงเลยเที่ยวครับฮัลโหลแกงจืดดอกไม้3 อย่างนะหอยลาย แมลงมีหมันไส้ด้วยแล้วเป็นคนจะทานอะไรแมลงมีหมันไส้เหรอปลาอะไรจ๊ะเป็นใหม่ๆเลยครับอันผมงงปกติ35วันเดียวก็เป็นค่ะแต่ไม่เอาด้วยปลาอะไรเอาไปเลยไหมใช่จ้ะ
ปอยปหนึ่งครับ เอาเลยข้างหลังก็เอาข้างหลังก็ได้ ข้างหน้าไม่มีที่ยืน อยากเก็บไปที่ในโพสับปะรด ปลาดุกยอดธรรมดาหรืออะไร กระดูกธรรมดาค่ะ โอ้โหรถเก็บไปครับอยากเอาเลยครับ ใส่ปลาโรสนะคะ จ้า 35 รถหน่อยนะจ๊ะ